สรุปยอดจำหน่ายรถยนต์ที่งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 41 หรือ Motor Expo 2024 มีผู้เข้าชมงานจำนวนกว่า 1.4 ล้าน ยอดจองรถยนต์มากถึง 5.4 หมื่นคัน และจักรยานยนต์เกือบ 8,000 คัน สำหรับยอดจองรถในงานแบ่งเป็นรถยนต์ 54,513 คัน จักรยานยนต์ 7,982 คัน และจากข้อมูลผู้ร่วมกิจกรรมซื้อรถชิงรถแบ่งเป็นรถสันดาป ICE HEV และ PHEV จำนวน 58.7% โดยมีท็อป 3 ได้แก่ Honda Toyota และ Ford และรถยนต์ไฟฟ้า BEV จำนวน 41.3% มีท็อป 3 ได้แก่ BYD Ion และ Geely นอกจากนั้นประเภทรถที่ได้รับความสนใจแบ่งเป็นประเภทต่างๆได้แก่รถกิจกรรมกลางแจ้ง SUV 60.9% รถเก๋ง 40.2%รถท้ายลาด 12.0% รถอเนกประสงค์ 6.9% รถกระบะ 5.5% และอื่นๆ 0.5% รถจักรยานยนต์ที่ผู้ซื้อเข้าร่วมกิจกรรมซื้อมอเตอร์ไซค์ชิงบิ๊กไบค์สูงสุด 5 อันดับแรกได้แก่ Zontes M Royal Alloy Yamaha และ Triumph ราคาเฉลี่ยของรถยนต์ที่ขายได้ในงาน 1,259,958 บาท รถจักรยานยนต์เฉลี่ย 191,063 บาท เงินหมุนเวียนในงานราว 5.5 หมื่นล้านบาทผู้เข้าชมงาน 1,426,044 คนยอดดาวน์โหลด Motor Expo แอปพลิเคชัน 3,808 คน และมีผู้ชมงานออนไลน์ 2,476,001 วิว 38 อันดับยอดจองรถยนต์สูงสุดที่งาน Motor Expo 2024 Toyota 8,297 คัน BID 6,917 คัน Honda 5,081 คัน Ion 3,668 คัน MG 3,311 คัน Deepel 2,756 คัน Mitsubishi 2,609 คัน Nissan 2,219 คัน GWM 2,060 คัน NIDA 2,016 คัน Isuzu 1,942 คัน Mazda 1,509 คัน BMW 1,331 คัน Ford 1,154 คัน Mercedes-Benz 1,122 คัน Suzuki 1,012 คัน Omoda GQ 1,008 คัน Zeekr 866 คัน Geely 766 คัน Xpeng 638 คัน Denza 577 คัน Hyundai 555 คัน Radara 532 คัน Kia 468 คัน Wuling 389 คัน Avatar 337 คัน Volvo 330 คัน Mini 230 คัน Tesla 193 คัน Audi 141 คัน Leapmotor 117 คัน Lexus 99 คัน Porsche 92 คัน Junio 63 คัน Peugeot 22 คัน Lotus 20 คัน Maserati 15 คัน Jeep 11 คัน หมายเหตุไม่นับรวม BRG มียอดจองสะสม 40 คัน เป็นตัวเลขที่ได้จากการคำนวณรายการส่งเสริมการขายซื้อรถชิงรถดาเลียร์หนุ่มนอนโรงแรมเปิดลิ้นชักเจอเงินสดเกือบล้านเคราะห์ดีที่ส่งตำรวจใช้จ่ายไปสวยแน่ๆในยุคสมัยที่เต็มไปด้วยความยั่วยวนและการทดสอบด้านจริยธรรมเมื่อพบโอกาสในการทำกำไรจำนวนมากไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถรักษาความซื่อสัตย์และจิตใจที่บริสุทธิ์ไปล่าสุดมีเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งระหว่างการเดินทางท่องเที่ยวได้พบเงินจำนวนมหาศาลในห้องพักโรงแรมแต่เมื่อความจริงเกี่ยวกับแหล่งที่มาของเงินก็ต้องตกใจอีกรอบลี่เทิร์นชายหนุ่มชาวจีนที่มาจากครอบครัวยากจนหลังจากจบการศึกษาจึงตัดสินใจใช้เงินส่วนหนึ่งที่เก็บออมมาเดินทางไปท่องเที่ยวเพื่อคลายเครียดแต่สิ่งที่เขาไม่เคยคาดถึงว่าจะเกิดขึ้นในทริปนี้ก็คือเมื่อมาถึงโรงแรมบังเอิญพบเงินสดจำนวน 200,000 หยวนเกือบ 1 ล้านบาทในลิ้นชักของห้องพักสำหรับชายหนุ่มที่เพิ่งจบการศึกษาอย่างเขาจำนวนเงินนี้ถือเป็นเงินมหาศาลสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาและครอบครัวได้เลยด้วยซ้ำแม้ว่าในใจจะมีความคิดอยากครองมันอยู่บ้างแต่เขาก็ได้ตระหนักทันทีว่าเงินจำนวนนี้ไม่ใช่ของเขาและมันจะไม่เป็นของเขาเพราะเข้าใจดีว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายๆและมีความเชื่อที่ว่าถ้าไม่ทำงานก็จะไม่ได้เงินดังนั้นจึงตัดสินใจแจ้งตำรวจเกี่ยวกับสิ่งที่พบ
การกระทำของเขาไม่เพียงแต่แสดงถึงความซื่อสัตย์แต่ยังสะท้อนถึงคุณธรรมที่ดีซึ่งในสังคมปัจจุบันไม่ใช่ทุกคนที่จะยึดถือทำได้การกระทำนี้ยิ่งมีคุณค่ามากขึ้นเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ของครอบครัวเขาชายหนุ่มคนหนึ่งที่เพิ่งจบการศึกษายังไม่ได้งานทำและมาจากครอบครัวที่ค่อนข้างยากจนแต่กลับไม่ได้เห็นแก่ตัวและเลือกที่จะทำตามกฎหมายที่มาของเงินที่น่าสงสัยเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุและทำการตรวจสอบพวกเขาพบว่าเงินทั้งหมดเป็นเงินปลอมลี่เทิร์นเองเมื่อได้ทราบก็ตกใจมากเพราะแม้ว่าเขาจะได้ตรวจสอบแล้วแต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆที่แตกต่างจากธนบัตรที่ใช้อยู่ทุกวันเรียกได้ว่าผลิตมาอย่างแนบเนียนมากๆมาถึงตอนนี้ชายหนุ่มยิ่งรู้สึกโชคดีตระหนักว่าหากเขาไม่ได้แจ้งตำรวจและเลือกจะเอาเงินไปใช้ผลลัพธ์จะร้ายแรงมากการกระทำของเขาไม่เพียงแต่ช่วยให้เขาหลีกเลี่ยงการลงโทษจากกฎหมายแต่ยังช่วยปกป้องตัวเองจากปัญหาที่ยิ่งใหญ่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ชื่นชมการตัดสินใจที่มีความซื่อสัตย์ของเขาและยังให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการใช้และหมุนเวียนเงินปลอมตามกฎหมายอาญาของจีนการครอบครองหรือใช้เงินปลอมถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายอย่างร้ายแรงหากนำเงินปลอมไปใช้จ่ายจะต้องเผชิญกับบทลงโทษที่รุนแรงอย่างแน่นอนเพราะในสังคมปัจจุบันมีคนจำนวนไม่น้อยที่ตกเป็นเหยื่อของความยั่วยวนจากเงินทำสิ่งผิดเพราะผลประโยชน์ส่วนตัวดังนั้นการที่ชายหนุ่มคนนี้เลือกแจ้งตำรวจและไม่ยอมหลงกลไปกับเงินจำนวนมากนี้ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าไม่ว่าในสถานการณ์ใดการรักษาคุณธรรมและการทำตามกฎหมายคือทางเลือกที่ถูกต้องที่สุดแสดงให้เห็นถึงการเป็นแบบอย่างของความซื่อสัตย์ทั้งนี้การกระทำของเขายังช่วยให้ตำรวจสามารถทำลายคดีอาชญากรรมสำคัญได้สำเร็จด้วยจุดเริ่มต้นจากแหล่งที่มาของเงินปลอมก้อนนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถสืบค้นและจับกุมกลุ่มอาชญากรที่ผลิตและจำหน่ายเงินปลอมจำนวนมากได้รุ่นพี่มัธยม2แทงเด็กชายลูกครึ่งมัธยม1เสียชีวิตมีดหักคาหลังศพนอนตายตาไม่หลับเผยสาเหตุลงมือมองหน้าถึงกับฆ่ากันตายเมื่อเวลา 20:30 นาทีของวันที่ 10 ธันวาคม 67ร้อยตำรวจโทสันติชนหุมอาจรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสัตหีบได้รับแจ้งมีคนถูกอาวุธมีดแทงเสียชีวิตหน้าร้านขายของชำหมู่10 บางเสสัตหีบจังหวัดชลบุรีหลังรับแจ้งได้รุดไปตรวจสอบพร้อมพันตำรวจเอกธนพลกลิ่นเกษรผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรสัตหีบพันตำรวจโทสุวิจักรเรืองโนมดีรองผู้กำกับสสพันตำรวจโทอัครชัยวงศ์คำสมสวสสและกำลังชุดสืบสวนหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานที่เกิดเหตุพบร่างเด็กชายนามสมมติอายุ 14 ปีลูกครึ่งไทยออสเตรเลียในสภาพนอนหงายหน้าเสียชีวิตจมกองเลือดบนบันไดทางเข้าร้านสวมเสื้อคอกลมสีดำกางเกงขาสั้นลายช้างบริเวณแผ่นหลังมีมีดปลายแหลมปักคาหลังเกือบทะลุหน้าอกและพบด้ามมีดสีดำที่หักจากมีดตกอยู่บนถนนหน้าร้านของชำโดยมีผู้เป็นแม่และพี่สาวผู้ตายยืนร้องให้ด้วยความตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการสอบถามนางสาวดารณีอายุ 50 ปีผู้เป็นแม่ทราบว่าเห็นลูกชายเดินออกมานั่งเล่นในหมู่บ้านแต่ไม่ทราบว่าออกมาร้านของชำหน้าหมู่บ้านตอนไหนเห็นแต่เล่นเกมในโทรศัพท์กับเพื่อนแต่บอกกับแม่ว่ามีเรื่องกับเด็กโรงเรียนเดียวกับชั้นมัธยม2ส่วนลูกชายอยู่มัธยม1ก่อนมีคนมาแจ้งว่าลูกชายถูกแทงตายที่หน้าร้านของชำสอบถามพี่สาวผู้ตายกล่าวว่าหนูไม่รู้เป็นเขาหรือเปล่าไม่รู้ว่าทะเลาะอะไรกันแต่น้องชายบอกว่ามีรุ่นพี่ที่โรงเรียนมัธยม2มาด่ามันโดยน้องชายให้ดูข้อความที่รุ่นพี่ม2พิมพ์มาด่าว่าประมาณพวกมึงทุกตัวกูเจอได้หมดก็เลยบอกน้องชายอย่าไปสนใจอย่าไปใส่ใจปล่อยไปหนูไม่รู้จักแต่รู้ว่าคนนี้อยู่โรงเรียนเดียวกันโดยจากการสอบถามและพูดคุยกับผู้ปกครองที่เด็กผู้ก่อเหตุมาเล่าให้ฟังทราบว่าตัวเด็กกับคนตายมีเรื่องกันภายในโรงเรียนมาก่อนหน้านี้โดยผู้ตายอยู่ชั้นม.1 ผู้ก่อเหตุอยู่ชั้นม.2 สาเหตุประมาณคนตายมามองหน้าเหมือนหาเรื่องจึงมีการระทายกันจนวันนี้ได้มีทักแชทออกมานัดเคลียร์โดยผู้ก่อเหตุขี่จักรยานยนต์ออกไปหาก่อนจะมีปากเสียงและชุดละมุนชกต่อยกันก่อนจะแยกย้ายโดยผู้ตายขณะเดินทางกลับไปที่ร้านขายของชำปากทางของเข้าหมู่บ้านผู้ก่อเหตุจึงวิ่งติดตามไปก่อนจะชักมีดแทงเข้าด้านหลังจนล้มก่อนจะขี่จักรยานยนต์กลับบ้านโดยใดไม่คิดว่าการแทงในครั้งนั้นครั้งเดียวจะทำให้ถึงแก่ความตายเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้นำร่างผู้เสียชีวิตส่งยังสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจกทมเพื่อชันสูตร
หาสาเหตุการตายที่แน่ชัดและต้องผ่านำปลายมีดที่หักคาในตัวออกมาประกอบหลักฐานทางคดีโดยในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน2ชลบุรีได้ลงเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุและในตัวผู้ก่อเหตุรวมถึงจักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุเพื่อนำมาประกอบหลักฐานในสำนวนเพื่อดำเนินคดีก่อนในรุ่งเช้าจะนำตัวเยาวชนผู้ก่อเหตุไปส่งศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดชลบุรีเพื่อพบทีมสหวิชาชีพเข้าสอบปากคำเด็กในชั้นสอบสวนเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปโดยจากการสอบถามและพูดคุยกับผู้ปกครองที่เด็กผู้ก่อเหตุมาเล่าให้ฟังทราบว่าตัวเด็กกับคนตายมีเรื่องกันภายในโรงเรียนมาก่อนหน้านี้โดยผู้ตายอยู่ชั้นม.1 ผู้ก่อเหตุอยู่ชั้นม.2 สาเหตุประมาณคนตายมามองหน้าเหมือนหาเรื่องจึงมีการระทายกันจนวันนี้ได้มีทักแชทออกมานัดเคลียร์โดยผู้ก่อเหตุขี่จักรยานยนต์ออกไปหาก่อนจะมีปากเสียงและชุดละมุนชกต่อยกันก่อนจะแยกย้ายโดยผู้ตายขณะเดินทางกลับไปที่ร้านขายของชำปากทางของเข้าหมู่บ้านผู้ก่อเหตุจึงวิ่งติดตามไปก่อนจะชักมีดแทงเข้าด้านหลังจนล้มก่อนจะขี่จักรยานยนต์กลับบ้านโดยใดไม่คิดว่าการแทงในครั้งนั้นครั้งเดียวจะทำให้ถึงแก่ความตายเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้นำร่างผู้เสียชีวิตส่งยังสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจกทมเพื่อชันสูตรหาสาเหตุการตายที่แน่ชัดและต้องผ่านำปลายมีดที่หักคาในตัวออกมาประกอบหลักฐานทางคดีโดยในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน2ชลบุรีได้ลงเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุและในตัวผู้ก่อเหตุรวมถึงจักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุเพื่อนำมาประกอบหลักฐานในสำนวนเพื่อดำเนินคดีก่อนในรุ่งเช้าจะนำตัวเยาวชนผู้ก่อเหตุไปส่งศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดชลบุรีเพื่อพบทีมสหวิชาชีพเข้าสอบปากคำเด็กในชั้นสอบสวนเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปCái lá này giòn cực. Lá này không giống măng hôm.เปิดวาร์ปคลิปนางฟ้าบินเลียดโชว์ลบเครื่องสำอางแฟนๆเห็นหน้าสดบอกจำไม่ได้คอมเมนต์แรงถึงขั้นเลิกติดตามเขามีหญิงสาวชาวเวียดนามที่เกิดปี 2000 เป็นที่รู้จักในชื่อเทพธิดาบิลเลียดและได้รับความสนใจอย่างมากจากชุมชนออนไลน์โดยเฉพาะจากคลิปที่แสดงทักษะการเล่นบิลเลียนที่ยอดเยี่ยมทำให้เธอกลายเป็นไอดอลตัวท็อปของวัยรุ่นจำนวนมากแน่นอนว่ารวมทั้งกลุ่มผู้ที่รักในกีฬาบิลเลียนด้วยอย่างไรก็ตามจากเดิมที่เคยเป็นสาวฮอตใน Instagram IM00 และ TikTok GAMKAMI ซึ่งได้รับความรักอย่างล้นหลามจากแฟนๆล่าสุดกลับกลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์เพราะดูเหมือนจะไม่สามารถรักษาความนิยมและความประทับใจจากแฟนๆไว้ได้เหมือนเดิมโดยเฉพาะในคลิปการล้างเครื่องสำอางล่าสุดที่ทำให้บางคนถึงกับคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงโดยบอกตรงๆว่ารู้สึกผิดหวังกับรูปลักษณ์ที่แท้จริงแค่เพียงเพราะไม่ตรงกับความคาดหวังของพวกเขาและถึงขั้นกดยกเลิกการติดตามเพราะรู้สึกว่าภาพลักษณ์ที่เคยชื่นชอบไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปในขณะที่บางคนบอกด้วยว่าคอนเทนต์ที่เธอทำก็ไม่คุณภาพเหมือนตอนแรกๆด้วยตอนนี้เห็นเธอก็กดผ่านไม่อยากดูเหมือนแต่ก่อนแล้วเมื่อก่อนน่ารักเลยติดตามตอนนี้ไม่ตามแล้วหน้าสดแบบนี้เจอข้างนอกคงจำไม่ได้ที่ไม่พอใจอย่างร้อนแรงของแฟนๆในครั้งนี้ไม่ได้รับการโต้ตอบใดๆจากคอมมีโดยตรง
ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อเธอถูกวิจารณ์เรื่องการศัลยกรรมปรับแต่งใบหน้ารวมถึงการสักคิ้วเสริมจมูกทำตาและปรับรูปคางเขามีเคยพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของตัวเองว่าเป็นการเปลี่ยนหัวหรือไม่เหมือนเดิมจนทำให้หลายคนไม่สามารถจำเธอได้ในลุคใหม่อย่างไรก็ตามเจ้าตัวกล่าวว่าตอนนี้เธอรู้สึกมั่นใจกับการเปลี่ยนแปลงนี้และบอกว่าเพราะมันใหม่คนเลยยังไม่คุ้นเคยมันยังไม่สมบูรณ์แต่ว่าหลังจากนี้มันจะสวยมากแน่นอนนอกจากนี้เธอยังบอกอีกว่าเนื่องจากความคิดเห็นที่หลากหลายจากแฟนๆตอนนี้เธอจะหยุดการปรากฏตัวไปก่อนจนกว่าจะมั่นใจในรูปลักษณ์ที่เสถียรแล้วจะกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งถึงแม้จะไม่ได้เปิดเผยจำนวนเงินทั้งหมดที่ใช้ในการปรับแต่งใบหน้าทั้งหมดแต่เธอก็ได้กล่าวว่าแค่ค่าใช้จ่ายในการทำจมูกอย่างเดียวก็หมดไปประมาณ60 ล้านดองแล้วประมาณ 90,000 บาทสยอง5 ศพดับปริศนาในบ่อโรงงานปลาร้าเจ้าหน้าที่เร่งกู้ร่างตรวจสอบยังไม่ชัดเป็นการฆาตกรรมวันที่ 9 ธันวาคม 2567 มีรายงานข่าวว่าสมาคมอาสาสมัครร่วมกตัญญูเพชรบูรณ์สาขาหล่มสักเข้าตรวจสอบเหตุภายในโรงงานปลาร้าตำบลหนองไขว่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์พบผู้เสียชีวิตทั้งหมด 5 รายเป็นชายทั้งหมดส่วนสาเหตุยังต้องรอการชันสูตรจากทีมแพทย์